สวัสดีจ้าสวัสดีงามๆสวัสดีสุขุสุขคนเลยจ้าเด้อ Hey guys welcome to my channel Asian Mama USA always welcome you come on come join me today I'm having some dry noodle it's not so dry little bit of water มาจากมื้อนี้มากินเส้นหมี่คุกนะจ๊ะ I got some all the variety of meatball กับมีลูกชิ้นนะจ๊ะ I got some peppers right here green onions swamp cabbage and come on come join me มาจ้ะมากินน้ำกันเนาะก๋วยเตี๋ยวคลุกหน่อยนึง I put some pepper and some peanuts in here คนกันจ้ะมี mix it เส้นบักหลายเลยจ้ะสลัดมาจ้ามากินน้ำกันมันไก่คำจ้อยมีปรุงมาแล้วล่ะกับสำนักปลาหัวผักกาดขาวจ้ะแซ่บหมุนเส้นหมี่นะจ้ะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเทียมดองpickled garlicกะปิ shrimp paste หลายเด้ออร่อยทำยังไงตาสวยๆนะจ๊ะ Big bite
แซ่บเวลาจะเป็นคนมักกินเส้นจ้ะ I love noodles swamp cabbageคำนี้ใหญ่เลยจ้ะเวลากินตะเกียบพอใครเก่งจ้ะแต่กับพวกกินได้สะใจจ้ะเผ็ด
ปุ่มหอมจ้ะI put some spinach in there too. Yep. It's fish meatball.จากพี่ดาก็เองมานะพี่ดาก็จะไปแล้วพี่ดาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนาะ thank you God thank you so much for come join me พี่ดาก็ขอทุกคนมีความสุขทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้นะจ๊ะให้ร่ำรวยทุกคนมาพอกันคลิปหน้า I'll see you guys next time you get guys bye